สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมโปคิดว่าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับเป็นกระจาดพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วทีนี้จะนำตัวนี้มาใช้งานเก็บของกันประหยัดพื้นที่ครับทำเป็นลักษณะของชั้นวางนะครับผมก็คือชั้นวาง3ชั้นครับจะได้ประหยัดเนื้อที่ครับจะนำไปใช้ในครัวในห้องน้ำในส่วนต่างๆได้นะครับผมจะใช้ท่อ PVC เป็นโครงนะครับผมก็คือจะโดนน้ำโดนอะไรได้หมดนะครับตัวนี้ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องการเปียกชื้นนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระจาดพลาสติกครับผม